มีการวิจัยครับว่านักท่องเที่ยวที่มาเชิงสุขภาพเนี่ยจะใช้จ่ายต่อหัวต่อครั้งนะครับต่อทริปประมาณ 50,000 กว่าบาทสูงกว่านักท่องเที่ยวทั่วไปถึง 53% Welcome to Dr. M Podcastสวัสดีครับพบกับรายการ Dr. M Podcast กับผมหมอแอมนายแพทย์ตนุพลวิรุณหการุณนะครับวันนี้ครับหมอจะมาเล่าสู่กันฟังในหัวข้อนะครับชื่อตอนที่ว่า Wellness Tourism การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพยูนิคอร์นใหม่เศรษฐกิจไทยในยุคโควิดนะครับวันนี้ครับหมอจะมาแลกเปลี่ยนความรู้ครับเรื่องเศรษฐกิจกันบ้างนะครับหลังจากหลายตอนเนี่ยเราพูดกันไปถึงเรื่องสุขภาพมาเยอะแล้วนะครับวันนี้หมอถึงอยากจะเปิดประตูบานใหม่เข้าไปดูซิว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยกับภาพเศรษฐกิจใหญ่เนี่ยจะเกี่ยวข้องกันอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ครับภาพที่ใหญ่ขึ้นไปเนี่ยตั้งแต่ระดับตัวเรานะครับระดับครอบครัวเราระดับธุรกิจเราไปจนถึงระดับประเทศนะครับและระดับโลกนะครับว่าสุขภาพนะครับและการดูแลเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างไรบ้างนะครับมนุษย์เราครับหันมาสนใจเรื่องสุขภาพดีกันมากขึ้นเนาะนะครับจริงๆเนี่ยเรื่องสุขภาพเนี่ยตั้งแต่อดีตอันไกลโพ้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยหมอก็ยังเชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ยก็ยังควานหาวิธีนะครับหายาอายุวัฒนะนะครับมาทำให้มนุษย์เนี่ยแก่ช้านะครับตายช้านะครับหรือให้สาวขึ้นหนุ่มขึ้นเนี่ยเป็นกันมานานนะครับเราไปดูในปัจจุบันกันหน่อยตั้งแต่ก่อนโควิดจะระบาดนะครับคนเราเนี่ยก็รักสุขภาพมากอยู่แล้วและเมื่อเกิดโรคโควิดระบาดขึ้นมานะครับยิ่งทำให้เป็นตัวกระตุ้นกระแสรักสุขภาพเนี่ยก็เลยแพร่หลายนะครับมากขึ้นเป็นเท่าทวีคูณไปทั่วโลกเลยนะเพราะว่ามนุษย์นะครับเริ่มตระหนักว่าหนึ่งในวิธีสำคัญในการต่อสู้กับเชื้อโรคผู้รุกรานตัวเราเนี่ยก็คือการทำให้ตัวเราแข็งแรงนะครับมีเกราะป้องกันที่มีคุณภาพที่สุดนะมีภูมิต้านทานสูงขึ้นนะครับและแน่นอนครับการมีสุขภาพแข็งแรงเนี่ยไม่สามารถทำได้ในชั่วข้ามคืนต้องอาศัยความมีวินัยความรู้นะครับความพยายามนะในการค่อยๆบำรุงดูแลตัวเรานะครับร่างกายเราและคนที่เรารักเนี่ยกว่าจะได้รับสุขภาพดีนะครับเปรียบเสมือนเราปลูกต้นไม้เลยครับเราไม่สามารถที่จะปลูกต้นไม้วันนี้วันพรุ่งนี้ต้นใหญ่แล้วก็เก็บผลผลิดอกนำมาใช้การได้เลยเนี่ยไม่ได้นะครับเช่นเดียวกับร่างกายเราครับเราต้องค่อยๆทนุถนอมวางแผนมีการรักตัวเรามีการรักผู้อื่นแปลว่ากว่าจะได้สุขภาพดีเนี่ยต้องใช้เวลานะครับทั้งหมดที่กล่าวมานะครับเป็นสิ่งสำคัญครับที่ทำให้กระแสโควิดเนี่ยการดูแลสุขภาพเนี่ยจึงเป็นเทรนด์ที่แพร่หลายไปทั่วโลกในเวลานี้นะครับปัจจัยอีกข้อหนึ่งครับที่ทำให้การดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนั่นก็คือประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับกำลังทยอยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติหรือ UN เนี่ยนะครับในปีคริสตศักราช 2020 เนี่ยเขาทำวิจัยไว้ว่ามีประชากรผู้สูงอายุเกิน 60 ปีทั่วโลกเนี่ยเฉลี่ยนะครับประมาณ 13.5% หรือเป็นจำนวนประมาณ 1,049 ล้านคนทั่วโลกเยอะมากนะครับและจะเพิ่มเป็น 21% หรือเกือบ 2,100 ล้านคนเนี่ยในปีคริสตศักราช 2050 นะครับสำหรับประเทศไทยครับในปีพ.ศ. 2564 ที่ผ่านมาเนี่ยเราเนี่ยมีผู้สูงอายุนะครับที่อายุเกิน 60 ปีเนี่ยสูงถึง 13 ล้านคนนะครับหรือเฉลี่ยประมาณ 20% ของประชากรทั้งประเทศนะครับถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกนะครับประชากรผู้สูงอายุของเมืองไทยเนี่ยนะครับและมีการประเมินไว้ครับว่าในอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยหรือปีพ.ศ. 2574 เนี่ยประเทศไทยนะครับจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุระดับสูงสุดนะครับหรือระดับสุดยอดนะครับก็คือมีคนอายุเกิน 60 ปีครับสูงถึง 28% เลยนะครับซึ่งแน่นอนครับย่อมส่งผลกระทบต่อประเทศไปในวงกว้างเลย
ทั้งภาคเศรษฐกิจนะครับภาคสังคมนะครับและระดับครอบครัวนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับเพราะเมื่อผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับคนเกิดก็น้อยลงนะครับคนวัยทำงานเป็นไงครับคนวัยทำงานก็จะจำนวนน้อยนะครับเทียบกับพีระมิดที่เคยเป็นในสมัยอดีตนะครับทำให้คนวัยทำงานเนี่ยต้องทำงานหนักขึ้นนะครับปกติเนี่ยทำงานดูแลสามีทำงานดูแลภรรยาแล้วก็ดูแลลูกๆตัวเรานะครับถ้าสังคมผู้สูงอายุมาเนี่ยจะไม่ใช่แค่นั้นนะครับเราต้องดูแลคนทำงานนะต้องดูแลคุณพ่อนะครับคุณแม่นะอาจจะเป็นคุณพ่อตาด้วยคุณแม่ยายด้วยนะครับไปจนถึงคุณปู่คุณย่าของเรานะครับคุณตาคุณยายของเรานะครับเนื่องจากสังคมผู้สูงอายุมาใช่ไหมครับประชากรผู้สูงอายุก็จะมากขึ้นนะครับนั่นแหละครับคือผลกระทบในระดับตัวเราและระดับครอบครัวแล้วนะครับในภาพใหญ่ครับถ้าประเทศเนี่ยมีคนทำงานน้อยลงนะครับมีคนเกิดน้อยลงปีที่ผ่านมานะครับ2564เนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีอัตราคนเกิดเนี่ยน้อยกว่าอัตราผู้เสียชีวิตนะครับยิ่งทำให้ภาพเนี้ยชัดขึ้นไปอีกนะครับว่าจะส่งผลกระทบนะครับในวงกว้างเลยตั้งแต่ระดับเล็กเนี่ยไปถึงระดับใหญ่นะครับเมื่อประเทศมีคนทำงานน้อยลงครับศักยภาพในการเดินหน้าผลักดันก็จะน้อยลงนะครับการจัดเก็บภาษีการจัดเก็บรายได้เนี่ยก็จะน้อยลงนะครับต้องพึ่งพาการนำเข้าแรงงานจากต่างประเทศมากขึ้นนี่เริ่มมีผลกระทบเยอะใช่ไหมครับดังนั้นครับย่อมดีกว่าแน่ถ้าพวกเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเราต้องยิ่งช่วยกันวางแผนนะครับการดูแลสุขภาพตัวเราผู้ใหญ่ในบ้านเรานะครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าเนี่ยให้อายุมากขึ้นครับแบบมีคุณภาพนะครับแบบแข็งแรงเราก็ต้องเริ่มดูแลก่อนจะป่วยถูกไหมครับดังสุภาษิตที่ว่ากันไว้เนี่ยดีกว่าแก้นะครับเมื่อทำให้ผู้ใหญ่อายุมากขึ้นนะครับแบบมีคุณภาพนะครับแข็งแรงไม่มีโรครุมเร้านะครับช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยครอบครัวก็จะมีความสุขนะครับอีกข้อหนึ่งครับที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ปัจจัยที่ผลักดันให้มนุษย์หลายคนเนี่ยหันกลับมาวางแผนดูแลสุขภาพนะครับตั้งแต่ยังไม่เจ็บป่วยเลยเนี่ยก็คือโรคที่เกิดจากน้ำมือตัวเราเนี่ยแหละครับหรือที่หมอพูดไว้ในหลายตอนมากเลยเจ้าโรคที่เรียกว่าโรค NCD นะครับหรือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะกลุ่มโรคกลุ่มนี้นะครับเป็นปัจจัยที่มากระตุ้นนะครับให้คนทั้งโลกเนี่ยเริ่มหันมาใส่ใจสุขภาพนะครับเพราะอะไรครับเพราะเจ้ากลุ่มโรค NCD เนี่ยดุร้ายนะครับแล้วก็โจมตีเป็นภัยเงียบหรือเพชฌฆาตเงียบเนี่ยค่อยๆนะครับคลืบคลานเข้ามาแอบซ่อนเข้ามากับความอร่อยของเรานะครับความประมาทของเราการนอนน้อยของเราการลืมออกกำลังกายของเราการขยับตัวน้อยๆนะครับหลายปัจจัยนะครับไปจนถึงสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษนะครับควันพิษต่างๆนะครับ PM 2.5 เนาะสุรานะครับสูบบุหรี่นะครับอาหารหวานจัดอาหารมันจัดอาหารเค็มจัดนะครับของทอดนะครับเนื้อสัตว์แปรรูปนะครับน้ำตาลไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปนะครับทรานส์แฟตนะครับไขมันอิ่มตัวเป็นต้นล้วนแล้วแต่เป็นศัตรูตัวฉกาจนะครับที่มาทำให้เจ้าโรค NCD เนี่ยโจมตีพวกเราเยอะมากนะครับข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกหรือ WHO เนี่ยเขาบอกว่าในปีพุทธศักราช 2563 เนี่ยมีผู้เสียชีวิตทั่วโลกนะครับจากกลุ่มโรค NCD เนี่ยสูงถึง 71% ทั้งโลกเลยนะครับนะเป็นจำนวนเนี่ยประมาณ 41 ล้านคนทั่วโลกเนี่ยเสียชีวิตในปี 2563 เนี่ยด้วยกลุ่มโรค NCD เห็นไหมครับเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับในประเทศไทยครับข้อมูลในปีพุทธศักราช 2562 เนี่ยเราเนี่ยมีประชากรเสียชีวิตนะครับด้วยกลุ่มโรค NCD เนี่ยสูงถึง 76.58% มากกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกอีกนะครับนับเป็นจำนวนก็ 351,880 คน 350,000 กว่าคนนะครับท่านผู้ฟังคิดดูต่อปีเนี่ยที่ประชากรเราเนี่ยเสียชีวิตไปนะครับหรือคำนวณง่ายๆครับทุกๆ1ชั่วโมงเนี่ยจะมีผู้เสียชีวิตจากกลุ่มโรค NCD เนี่ยสูงถึง44คนนะครับ
1 ชั่วโมง 44 คน 1 ชั่วโมง 44 คน ถ้าเราไม่ร่วมกันวางแผนนะครับเราก็จะเต็มไปด้วยสังคมผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวมากมายโดยเฉพาะกลุ่มโรค NCD ซึ่งสร้างผลกระทบต่อตัวเราครอบครัวเราเศรษฐกิจสังคมและประเทศเราอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นครับวันนี้เนี่ยหมอแอมเลยอยากจะมาเชิญชวนจริงๆเชิญชวนมาตลอดนะครับให้ทุกท่านนะครับที่รักกันทุกคนเนี่ยมาร่วมกันครับคนละไม้คนละมือสร้างสังคมสุขภาพดีนะครับสุขภาพดีเนี่ยไม่มีขายนะครับถ้าอยากได้เนี่ยต้องลงมือทำเพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้เสียสตุ้งสตังค์นะครับแต่ต้องใช้วินัยครับและใช้การจุดชนวนทางความคิดว่าเราถึงเวลาหรือยังที่จะเริ่มต้นมารักสุขภาพตัวเราถ้าตัวเราแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยเราก็มีพลังเรี่ยวแรงเหลือนะครับในการไปดูแลครอบครัวเราและอยู่กับคนที่เรารักเนี่ยไปนานๆโดยไม่ต้องเป็นภาระลูกหลานนะครับได้มีความสุขนะครับที่เกิดมาแล้วก็ได้แบ่งปันนะครับนั่นคือประเด็นสำคัญของหมอในวันนี้นะครับมาต่อกันที่กลุ่มโรค NCD นะครับกลุ่มโรค NCD หรือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนี่ยประกอบไปด้วยโรคต่างๆเนี่ยหลายโรคนะครับส่วนใหญ่ก็เกิดมาจากหลายปัจจัยนะครับพันธุกรรมเนี่ยก็เกี่ยวข้องนะครับสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เกี่ยวข้องวิถีชีวิตเนี่ยก็เกี่ยวข้องวันนี้หมอจะเน้นไปที่เรื่องวิถีชีวิตเนาะจริงๆเกี่ยวข้องทุกอย่างแต่พันธุกรรมเนี่ยเราไปเปลี่ยนรหัสพันธุกรรมคุณพ่อคุณแม่เราพูดง่ายๆนะเราเปลี่ยนคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าบรรพบุรุษเราไม่ได้นะครับเราก็ต้องเลือกหัวข้อที่เราเปลี่ยนได้ด้วยน้ำมือเราเนี่ยก็คือการประพฤติปฏิบัติตัวเนี่ยนะครับกลุ่มโรค NCD ครับหรือกลุ่มโรคทำเองเป็นส่วนใหญ่เนี่ยประกอบไปด้วย 1. โรคหลอดเลือดในสมองตีบหรือแตกนะครับหรือที่เรียกกันว่าสโตรกนี่แหละครับสำหรับคนไทยนะครับโรคสโตรกนะครับฆ่าชีวิตประชากรคนไทยเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับในตระกูล NCD เนี่ยนะ 2. ครับโรคเบาหวาน 3. โรคความดันโลหิตสูง 4. โรคหลอดเลือดหัวใจ 5. โรคมะเร็งหลายชนิด 6. โรคทางเดินหายใจและปอดนะครับและโรคสุดท้ายครับแสบที่สุดนะครับหมอแอมพยายามสู้กันมานานเลยกับโรคนี้ก็คือโรคอ้วนครับนะซึ่งหมอจะขยายความโดยละเอียดนะครับในตอนโรค NCD นะครับวันนี้เราจะไปต่อเพราะภารกิจเราวันนี้คือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับจากข้อมูลทั้งหมดที่กล่าวมาครับทำให้กระแสการดูแลสุขภาพเนี่ยจึงเติบโตไปทั่วโลกนะครับเรามาดูภาพใหญ่ระดับโลกกันข้อมูลจาก Global Wellness Institute นะครับหรือที่เรียกว่า GWI นะครับประเมินไว้ครับว่ามูลค่าเศรษฐกิจทางด้านสุขภาพทั่วโลกเลยนะครับหรือที่เรียกว่า Global Wellness Economy นะครับเติบโตขึ้นอย่างมากตลอดหลายปีที่ผ่านมาเติบโตทุกปีเยอะกว่าค่าเฉลี่ย GDP ของโลกซะอีกนะครับมูลค่าการตลาดนะครับทางด้านสุขภาพเนี่ยทั่วโลกนะครับในปีพุทธศักราช 2560 นะครับอยู่ที่ 4.2 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับต่อปีนะครับใหญ่มากเลยนะฮะในปีพ.ศ. 2562 นะครับขยับสูงขึ้นมาที่ 4.8 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือ 4.8 trillion US ดอลลาร์นะครับเฉลี่ยครับเติบโต 6.4% ทุกปีติดต่อกันมา10 ปีนะครับนี่แหละครับคือพลังนะครับของกระแสการดูแลสุขภาพเนี่ยทั่วโลกนะครับจนมาถึงครับช่วงโควิดระบาดเนี่ยทำให้การเดินทางยากใช่ไหมครับหลายประเทศมีการล็อกดาวน์นะครับมีการปิดเส้นทางการเดินทางนะครับมนุษย์ต้องอยู่ในประเทศตัวเองในบ้านตัวเองนะครับเพื่อควบคุมต่อสู้กับเจ้าเชื้อโรคตัวนี้นะครับทำให้มูลค่ารวมนะครับของกระแสธุรกิจทางด้านสุขภาพเนี่ยที่ขึ้นมาตลอด10 ปีเนี่ยร่วงลงไปนะครับในปีพุทธศักราช 2563 ครับจาก 4.8 ล้านเหรียญเนี่ยปี 62 เนี่ยร่วงลงมาอยู่ที่ 4.4 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับจะเห็นว่าแม้ว่าจะร่วงลงมาเนี่ยแต่ลงมาเพราะมีสาเหตุก็คือเดินทางกันไม่ได้นะครับถ้าเดินทางได้เนี่ยก็ออกมาอีกรูปแบบหนึ่งแน่นอนนะครับฉะนั้นครับแม้ว่าภาพรวมเนี่ยจะตกลงแต่ยังมีสาขานะครับที่เติบโตสวนกระแส
แม้กระทั่งในช่วงโควิดนะครับมีอยู่4สาขาครับที่ยังคงเติบโตนะครับประกอบไปด้วยครับสาขาที่1นะครับที่โตสวนกระแสมากๆเลยนะครับก็คือสาขาที่ชื่อว่า Wellness Real Estate นะครับหรืออสังหาริมทรัพย์ที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับเติบโตขนาดไหนครับเติบโตขึ้นมานะครับในปี 2563 เนี่ยมูลค่าสูงถึง 275,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับเติบโตกว่าปีก่อนหน้าถึง 22.1% โอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าทุกท่านเนี่ยถ้าอ่านจากในข่าวเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อโควิดระบาดนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติมาไม่ได้แต่ละประเทศเนี่ยต้องล็อกดาวน์อยู่กันเองเนี่ยทำให้ธุรกิจโรงแรมนะครับตกลงหมดเลยนะครับเพราะไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวภายในประเทศก็น้อยลงนะครับธุรกิจโรงแรมเนี่ยเป็นธุรกิจที่ได้รับผลกระทบเนี่ยสูงมากนะครับแต่พอภาพออกมาครับกลับกันนะธุรกิจ Real Estate หรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยหลายอย่างหลายที่นะครับได้ปรับไปครับไปปรับตัวเองเนี่ยให้เอื้อไปทางด้านสุขภาพมากขึ้นซึ่งเดี๋ยวหมอจะมีรายละเอียดมาแชร์เนาะนะครับงั้น Wellness Real Estate ครับก็คือการปรับตัวของภาคโรงแรมภาค Guest House ภาคที่อยู่อาศัยนะครับภาคคอนโดมิเนียมให้ไปเอื้อกับระบบเรื่องสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นการกรองอากาศนะครับการฆ่าเชื้อนะครับอสังหาริมทรัพย์ที่เอื้อกับผู้สูงอายุนะครับนั่นคือหลักการครับที่ทำให้แขนงนี้หรือสาขานี้เนี่ยเติบโตทั่วโลกเนี่ยสูงเป็นอันดับหนึ่งในตระกูลของการดูแลสุขภาพเลยนะครับถึง 22.1% ในปีที่ผ่านมานะฮะอันดับ2ครับที่เติบโตขึ้นมากก็คือ mental wellness นะครับหรือสาขาที่เกี่ยวกับการลดความเครียดครับการลดความกังวลครับสุขภาพจิตนะครับการนอนที่มีคุณภาพนะครับการนั่งสมาธินะครับหรือหลายๆอย่างที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยพอเจอกับการระบาดของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยบวกกับโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยที่เราเสพข่าวเยอะๆเข้าไปเนี่ยทำให้มนุษย์ในปัจจุบันนะครับมีความเครียดขึ้นมากกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับทำให้การดูแลสุขภาพจิตเนี่ยเป็นสาขาที่เมื่อก่อนไม่มีนะครับแต่เพิ่งจะมีขึ้นมาแล้วเติบโตไวมากซะด้วยแสดงว่าอะไรครับแสดงว่ามีจำนวนประชากรมากขึ้นเรื่อยๆนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือทางด้านสุขภาพจิตนะครับมูลค่าในปีที่ผ่านมาครับ 2563 เนี่ยเขาประเมินว่ามูลค่าของ mental wellness economy เนี่ยสูงถึง 131,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับเติบโต 7.2% นี่ก็เป็นสาขาที่เติบโตสวนกระแสโควิดนะครับเพราะอะไรครับเพราะเมื่อโรคระบาดครับหมอเองยังเครียดเลยนะครับต้องหาวิธีในการจัดการนะครับควบคุมนะครับระบายความเครียดต่างๆความกังวลต่างๆเนี่ยออกไปจะพูดว่าไม่เครียดเลยก็คงจะพูดไม่ได้นะครับแต่ใครที่จะเครียดแล้วนะครับปล่อยวางได้ไวนะครับจับขึ้นมารู้ว่าร้อนนะครับรู้ว่ากังวลนะครับรู้ว่าไม่สบายใจเนาะก็รีบวางซะใครวางก่อนก็ได้เปรียบนะครับใครถือไว้นานก็กัดกินตัวเองนะครับข้อที่3ครับเป็นสาขาที่เติบโตสวนกระแสเช่นกันในยุคโควิดสาขานี้ก็คือการแพทย์เชิงเวชศาสตร์ป้องกันนะครับด้านสาธารณสุขนะครับการแพทย์เฉพาะเจาะจงครับหรือที่เรียกว่า preventive and precision medicine นะครับและก็ public health นะครับแน่นอนครับเมื่อโควิดมาอย่างที่หมอบอกเนาะคนที่เมื่อก่อนนะครับป่วยแล้วค่อยไปรักษารอให้ป่วยแล้วค่อยไปโรงพยาบาลบางคนโชคดีหน่อยป่วยเล็กน้อยรู้ตัวก่อนรีบไปบางคนนะครับโชคร้ายหน่อยป่วยเยอะเลยแต่ไม่มีอาการไม่รู้สึกตัวพอไปปุ๊บเนี่ยก็อาการหนักแล้วนะครับงั้นเวชศาสตร์ป้องกันครับก็คือการป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับการตรวจนะครับเช่นเดียวกันกับคล้ายๆรถยนต์นั่นแหละครับการนำรถนะครับไปเช็คระยะนะครับเพื่อดูซิว่ามีน็อตตรงไหนหลวมนะครับน้ำมันเครื่องพอหรือเปล่านะครับหล่อลื่นต่างๆข้อต่อต่างๆโชคอัพต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับก็เช่นเดียวกันกับคนนี่แหละครับมนุษย์เราเนี่ยใช้ตัวเราในการทำทุกอย่างนะครับทั้งดูแลครอบครัวนะครับทั้งหาสตุ้งสตังค์นะครับทั้งทำงานตามหน้าที่นะครับก็ย่อมนะครับมีความสึกหรอเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นการเช็คอัพการตรวจร่างกายก่อนเราจะป่วยเนี่ย
เป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในส่วนประกอบสำคัญของการแพทย์สาขานี้นะครับทำให้ครับเวชศาสตร์ป้องกันเนี่ยนำขบวนเนี่ยเติบโตทั่วโลกเลยนะครับสูงถึง 4.5% นะครับมูลค่าในปี 2563 เนี่ยอยู่ที่ 375,000 กว่าล้านเหรียญทั่วโลกนะครับเติบโตทุกปีครับเพราะว่าถ้าเลือกได้นะครับหมอเองก็อยากจะรู้วิธีอยากจะป้องกันก่อนจะเจ็บป่วยนะครับเช่นเดียวกันกับที่หมอมาบอกท่านผู้ฟังที่น่ารักทุกคนนะฮะว่าเราอยากจะรู้แหละนะครับว่าเส้นทางที่เราจะเดินไปข้างหน้าเนี่ยอะไรคืออุปสรรคอะไรคือความเสี่ยงอะไรคือกับระเบิดเราจะได้วางแผนนะครับเรายังไงทุกคนก็ต้องแก่แต่จะแก่อย่างไรให้มีคุณภาพนะครับเจ็บป่วยน้อยที่สุดนะครับเป็นภาระลูกหลานให้น้อยที่สุดเนี่ยเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่เรายังหนุ่มยังสาวเลยนะครับและเราก็จะประสบกับสิ่งที่ดีแน่นอนนะครับแม้ว่าเราจะเผลอป่วยไปนะครับแต่เราก็จะรู้อยู่แก่ใจว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะครับดีกว่าเราประมาทนะครับปล่อยไปยังไงก็ปล่อยไปวันหนึ่งเผลอป่วยขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเสียหายหลายส่วนนะครับข้อที่4ครับสาขาที่เติบโตสวนกระแสนะครับก็คือเรื่องอาหารสุขภาพครับอาหารสุขภาพอาหารที่กินแล้วดีนะครับดีกับร่างกายนะครับต่อสู้กับโรค NCD นะครับอาหารน้ำตาลต่ำอาหารออร์แกนิกอาหารเกลือน้อยนะครับมูลค่าเติบโตสูงมากครับในปี 2563 นะครับสาขานี้มีมูลค่าถึง 945,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐนะครับเกือบแตะ1ล้านล้านเหรียญนะครับเติบโตขึ้น 3.6% นะครับอันนี้คือทั้งหมด4สาขานะครับที่เติบโตแม้กระทั่งเจอกระแสโควิดนะครับส่วนสาขาในตระกูล Wellness นะครับหรือเศรษฐกิจ Wellness หรือสุขภาพทั่วโลกเนี่ยที่ตกลงเยอะที่สุดแน่นอนครับคือสาขาที่เรามาคุยกันวันนี้แหละครับที่เรียกว่า Wellness Tourism นะครับแต่ที่ตกลงเพราะมีสาเหตุนะครับไม่ใช่ความใส่ใจความสนใจหรือกระแสเนี่ยตกลงแต่เป็นเพราะข้อจำกัดทางด้านการเดินทางนะครับการควบคุมโรคระบาดนะครับเลยทำให้อินดัสทรีหรือธุรกิจนี้เนี่ยตกลงไปในปีที่ผ่านมานะครับวันนี้ครับเราจะมาขยายความกันนะครับและเจาะลึกในสาขาที่ชื่อว่าตลาดสุขภาพทั่วโลกนะเพราะฉะนั้นครับการท่องเที่ยวสุขภาพเนี่ยเป็นหนึ่งในสาขาของตลาดสุขภาพทั่วโลกนะครับภาษาอังกฤษครับชื่อว่า Wellness Tourism นะครับ WELLNESS นะครับ TOURISM นะครับ Wellness สุขภาพนะครับ Tourism นักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยคืออะไรก่อนจะลงไปดูรายละเอียดนะครับเราไปดูขนาดของสาขานี้กันก่อนว่าทั่วโลกเนี่ยใหญ่ขนาดไหนนะครับมูลค่านะครับของ Wellness Tourism เนี่ยในปีพ.ศ. 2561นะครับมีมูลค่าสูงถึง 617,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐนะครับในปีพ.ศ. 2562ครับปีต่อมาโตขึ้นมาที่ 720,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐนะครับจะเห็นว่าเติบโตสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับค่าเฉลี่ยเนี่ยใน Wellness เนี่ยเติบโตปีละ 6.4% สาขาการท่องเที่ยวครับเติบโตปีละ 8.1% มาในปี 2563 นะครับเจอกับมาตรการนะครับควบคุมโควิดเนาะนะครับทำให้มูลค่าตลาดเล็กลงครับเหลืออยู่ที่ 435,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐนะครับตกลงมาถึง 39% นะครับแต่มีการคาดการณ์ครับว่าในปีพุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมาเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยนะครับมูลค่าได้กลับมาแล้วครับกลับมาโตขึ้นมาที่ 652,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐหรือเติบโตขึ้นมา 20% นะครับจะเห็นเลยครับว่าถ้าเมื่อไหร่เปิดประเทศนะครับหรือโรคระบาดเนี่ยมีการฉีดวัคซีนเยอะนะครับในปริมาณที่สมควรนะครับทำให้ความอันตรายเนี่ยลดลงนะครับหลายประเทศเริ่มกลับมาเปิดประเทศมากขึ้นดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาในประเทศเนี่ยกระแสการท่องเที่ยวสุขภาพเนี่ยกลับมาแน่นะครับเพราะฉะนั้นครับ GWI นะครับหรือ Global Wellness Institute เนี่ยเลยคาดการณ์ไว้ครับว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยจะกลับมาเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะครับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเลยครับอีก5ปีเนี่ยจะเจริญเติบโตขึ้นถึงปีละ
20.9% โอ้โหสูงมากนะครับที่ในยุคเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยอะไรจะกลับมาเติบโตได้เกินกว่า 10% ต่อปีนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับการเติบโต20กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ทั่วโลกเนี่ยสนใจกันมากๆนะครับและประเมินไว้ครับว่ามูลค่าตลาดการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยจะทะลุนะครับ1 ล้านล้านเหรียญสหรัฐครับในปี 2567 อีก 2 ปีเองนะครับไม่นานเลยนะครับทุกท่านครับที่ฟังอยู่เนี่ยถ้าเป็นผู้ประกอบการนะครับเริ่มคิดได้เลยครับวันนี้หมอจะเอาเคล็ดลับมาแชร์นะครับมาเล่าให้ฟังมาแลกเปลี่ยนกันนะครับส่วนในคอมเมนต์ครับใครเป็นผู้ประกอบการนะครับมีไอเดียดีๆนะครับเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับโอ้โหเราได้ช่วยกันครับทำคนเดียวทำไม่ไหวนะครับประเทศเราใหญ่นะครับนักท่องเที่ยวจะมาอีกเยอะนะครับถ้าเราร่วมกันทำครับเราก็จะดีขึ้นนะครับทวีปเอเชียนะครับมีการเติบโตทางด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยเติบโตเป็นอันดับ1ของโลกเลยนะครับเติบโต 33% นะครับใน 2 ปีนะครับในปี 2018 เนี่ยคริสตศักราช 2018 เนี่ยมีนักท่องเที่ยวนะครับมาทวีปเอเชียเนี่ยท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยสูงถึง258ล้านทริปนะครับ258ล้านเที่ยวนะครับเยอะมากนะครับเติบโตเป็นอันดับ1ของโลกเลยนะครับสำหรับทวีปเอเชียเราเนี่ยนะครับแล้วประเทศไทยล่ะครับเราก็ต้องมานั่งช่วยกันนะครับสร้างกันคนละไม้คนละมือสร้างบรรยากาศนะครับให้ชาวต่างชาติเนี่ยอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยนะครับแล้วก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพนะครับใช้จ่ายเยอะนะครับเพื่อสร้างหลายๆสิ่งให้กับแผ่นดินเรานะครับเริ่มเห็นภาพนะครับว่าทำไมใครๆก็จับตามองและวางแผนเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเหล่านี้นะครับอะไรนะครับคือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหรือ wellness tourism อันนี้เราจะลงรายละเอียดแล้วนะครับที่หมอจะเล่าให้ฟังนะครับปกติครับก่อนโควิดเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับชั้นนำเลยที่นักท่องเที่ยวหลายๆประเทศเนี่ยหลายๆกลุ่มเนี่ยอยากจะมานะครับมีหลายแบบเนาะแบบกำลังซื้อสูงนะครับแบบนักท่องเที่ยวปกตินะครับแบบแบ็คแพคเกอร์นะครับแบกเป้มาแบบนักธุรกิจนะครับแบบญาติๆนะครับพาคนในครอบครัวมารักษาโรคแล้วตัวเองก็เที่ยวด้วยนะครับไม่ว่าแบบไหนก็ตามครับถือว่าดีต่อประเทศนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการนะแต่พอมามีโควิดเป็นยังไงครับ1นักท่องเที่ยวเท่ากับ1ความเสี่ยงนะครับหมอไม่ได้หมายความว่านักท่องเที่ยวที่จ่ายเยอะจะดีกว่านักท่องเที่ยวที่จ่ายน้อยไม่ใช่ประเด็นนั้นนะครับแต่หมอจะเล่าให้เห็นภาพว่าเมื่อ1คน1ความเสี่ยงหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาต้องปรับแผนนะครับว่าเขาก็อยากจะให้ในช่วงต้นเนี่ยความเสี่ยงไม่เยอะนะเมื่อความเสี่ยงไม่เยอะจำนวนนักท่องเที่ยวก็ต้องไม่มากถ้าไม่มากนะจะทำอย่างไรให้ดีก็ต้องใช้จ่ายต่อหัวเนี่ยเยอะกว่าปกตินะครับก็เลยเป็นที่มาครับว่าหลายประเทศเนี่ยปรับแผนดึงนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับเพราะว่าใช้จ่ายสูงครับมีการวิจัยครับว่านักท่องเที่ยวที่มาเชิงสุขภาพเนี่ยจะใช้จ่ายต่อหัวต่อครั้งนะครับต่อทริปเนี่ยประมาณ 50,000 กว่าบาทนะสูงกว่านักท่องเที่ยวทั่วไปถึง 53% นะครับคิดภาพตามเนาะถ้า1คน1ความเสี่ยงนะครับถ้าเราได้ค่าใช้จ่ายต่อหัวที่มีคุณภาพนะครับความเสี่ยงเราก็น้อยลงนะครับอะไรครับคือนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพหมอแอมเป็นยังไงเล่ามาเริ่มเห็นภาพและติดตามและวาดภาพตามและเริ่มเข้าใจหน่อยแล้วแต่ก็ยังอยากทราบว่านักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยเขามาแล้วเขาทำอะไรกันเขาเป็นยังไงนะครับทั้งหมดที่หมอกล่าวเนี่ยก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยในแต่ละประเทศเนี่ยที่ต่างกันนะครับแต่เวลาเขาพูดคุยกันในการประชุมวิชาการระดับโลกเนี่ยเขาจะพูดหลักๆเนี่ยคล้ายๆกันดังนี้นะครับคือการมาเที่ยวครับที่ดูแลสุขภาพไปด้วยนะเช่นมาเที่ยวเมืองไทยนะครับแล้วมีการไปปรึกษาแพทย์นะครับตัวคนมาเที่ยวก็ไม่ได้ป่วยนะครับแต่ปรึกษาแพทย์เช่นแพทย์ทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันช่วยตรวจร่างกายประจำปีหน่อยสินะครับว่าผมมีน้ำตาลเป็นยังไงไขมันเป็นอย่างไรหลอดเลือดเป็นยังไงไขมันพอกตับมีหรือยังนะครับร่างกายแพ้อาหารชนิดไหนมีโอกาสมีความเสี่ยงนะครับรหัสพันธุกรรมจะเป็นมะเร็งไหมในอนาคตหลายๆอย่างเหล่านี้นะครับเรียกว่าการแพทย์เชิงสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นครับบางคนเนี่ยเขามาเที่ยวเสร็จเขามาเจอแพทย์ด้วยเขาเจาะเลือดตรวจร่างกายเสร็จและเขาก็ไปเที่ยวต่อก่อนกลับครับ
เขาก็มาฟังผลกับแพทย์นะครับวางแผนนะครับการดูแลตัวเขาเองนะครับเมื่อกลับไปประเทศจะดูแลอย่างไรอย่างนี้ก็เรียกนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับต่อไปครับนักท่องเที่ยวนะครับเชิงสุขภาพบางกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมาแล้วต้องการรับประทานอาหารที่ดีนะครับที่มีคุณภาพเนาะนะครับดีต่อสุขภาพเช่นอาหารออร์แกนิกนะครับเกษตรอินทรีย์นะครับอาหารเฮลตี้อาหารสุขภาพดีไม่ใช่อาหารจังก์ฟู้ดนั่นแหละครับนะอาหารท้องถิ่นที่มีเรื่องราวดีต่อสุขภาพนะครับมีการปลูกนะครับมีสตอรี่นะครับโอ้โหผู้ประกอบการทุกท่านเลยเนี่ยสามารถเพิ่มมูลค่าได้นะครับสำหรับอาหารนะครับต่างๆของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกนะครับที่ไม่ใช่สารเคมีเนาะนะครับที่เป็นการปลูกแบบอินทรีย์นะครับหมอว่าหัวข้อนี้ใหญ่มากนะครับหลายๆท่านสามารถไปประยุกต์ได้เลยแล้วก็สามารถสร้างเรื่องราวนะครับของอาหารตัวเองซึ่งนะครับเวลาเราไปประเทศอื่นเนี่ยเวลาเขามีสตอรี่เนี่ยหรือว่ามีเรื่องราวมาเนี่ยเราก็จะรู้สึกโอ้โหน่าสนใจนะครับน่ารับประทานนะบ้านเราก็เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านสามารถไปต่อยอดได้นะครับนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับเขาก็จะไม่ค่อยชอบของหวานจัดนะครับของมันจัดนะครับของไม่ดีนะครับของทอดอาหารแปรรูปต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะครับควรจะเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับน้ำตาลน้อยนะครับเค็มน้อยนะครับหวานน้อยนะมันน้อยอย่างนั้นเป็นต้นนะครับต่อไปครับนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับบางกลุ่มเนี่ยเขาต้องการมาเพื่อที่จะดูแลนะครับลดความเครียดด้วยเนาะมาเที่ยวแล้วผ่อนคลายไปด้วยบำรุงสุขภาพจิตไปด้วยนะครับบ้านเราเนี่ยก็โอ้โหถือว่าเป็นประเทศที่พร้อมมากนะครับเรื่องเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมาเที่ยวเสร็จเขาอาจจะหาคอร์สนะครับสอนการนั่งสมาธินะครับการปฏิบัติธรรมนะครับการเดินจงกรมนะครับการเล่นโยคะนะครับการเล่นไทเก๊กนะครับไปจนถึงการนวดไทยนะครับแพทย์แผนไทยนะครับลูกประคบนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับสามารถดูแลสุขภาพจิตนะครับของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวได้เนี่ยมากเลยทีเดียวนะครับบางกลุ่มครับมาท่องเที่ยวไปด้วยเนี่ยเขาต้องการเสพนะครับศิลปะครับประวัติศาสตร์ครับวัฒนธรรมครับลงรายละเอียดนะครับแทนที่จะเที่ยววันหนึ่ง5 ที่ใช่ไหมครับเขาอาจจะอยากเที่ยว1 ที่แต่ต้องการผู้รู้นะครับคนท้องถิ่นนะครับที่มีรายละเอียดนะครับเล่าให้ฟังถึงประวัติศาสตร์นะครับแบบนั้นก็เรียกว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเหมือนกันนะครับได้มีการผ่อนคลายนะครับไม่เร่งรีบจนเกินไปนะครับได้เสพศิลปะนะครับแบบนี้ก็ทำให้สบายกายสบายใจไปด้วยนะครับกลุ่มต่อไปครับนักท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพเนี่ยเขาต้องการนะครับหรือมองหาเนี่ยที่พักนะครับที่ปลอดภัยนะครับแม้ในยามฉุกเฉินเนาะโรงแรมนะครับสามารถปรับกันได้เดี๋ยวตอนท้ายหมอมีเทคนิคมาแนะนำนะครับยกตัวอย่างน้อยๆก่อนละกันนะโรงแรมที่พักที่มีที่จับกันลื่นในห้องน้ำนะครับหรือที่เขาเรียกว่าแฮนดี้แคปนะครับในห้องอาบน้ำเนี่ยเวลาอาบน้ำบางทีพื้นลื่นเนี่ยควรจะมีที่จับมีราวจับนะครับเวลานั่งห้องน้ำนะครับเขาก็จะมีที่จับเพราะบางครั้งผู้สูงอายุนะครับนั่งห้องน้ำนานแล้วลุกไม่ไหวนะครับต้องมีช่วยดันช่วยประคองนะครับมีที่จับอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือเวลาตอนกลางคืนนะครับเดินไปเข้าห้องน้ำนะครับเดี๋ยวนี้จะมีไฟส่องสว่างแบบเป็นเซ็นเซอร์เนาะถ้าเราไม่ขยับก็มืดพอเราขยับลงจากเตียงปุ๊บไฟก็ติดนะครับเดินไปเข้าห้องน้ำก็จะลดโอกาสการสะดุดหกล้มได้ด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับยามเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับมีเครื่องกระตุกหัวใจนะครับปัจจุบันเรียกว่าเครื่อง AED เป็นที่แพร่หลายมากนะครับติดไว้ตามจุดต่างๆก็สามารถช่วยชีวิตได้ในยามฉุกเฉินนะครับทั้งหมดเนี่ยแหละครับเรียกว่าการท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพนะครับเราไปดูกันต่อครับประเทศไทยอันนี้มาภาพประเทศไทยแล้วนะครับมีข้อมูลครับจากศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับเป็นข้อมูลตัวเลขของปี 2560 นะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเนี่ยสูงถึง 12.5 ล้านคนนะครับต่อปีนะสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับมูลค่า 400,000 กว่าล้านบาทนะครับเกิดการจ้างงานนะครับสูงถึง 530,000 กว่าคนนะการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับประเทศเราเนี่ยติดอันดับนะครับเราเนี่ยติดอันดับ 4 ของเอเชียนะครับเป็นรองจากจีนญี่ปุ่นและก็อินเดียนะครับ
แล้วก็เติบโตนะครับเป็นอันดับ10ของโลกนะครับแสดงว่าถ้าพวกเราวางแผนช่วยกันดีๆเนี่ยเราสามารถไต่อันดับขึ้นมาได้อีกนะครับแล้วก็พร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจากทั่วโลกอีกด้วยนะครับเราไปดูกันต่อครับปัจจัยอื่นๆนะฮะที่ทำให้ไทยเนี่ยมีศักยภาพในการดึงดูดนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมาประเทศเราต้องมีปัจจัยนะครับเพราะเมื่อถ้าปัจจัยเอื้ออำนวยเนี่ยทุกท่านจะได้เชื่อหมอแอมวันนี้ที่มาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยหมอแอมพูดเนี่ยเริ่มคล้อยตามนะเราจะเตรียมตัวรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้กันนะครับไปดูปัจจัยสนับสนุนกันหน่อยนะครับ1ครับมีการวิจัยจัดอันดับนะครับจากมหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์นะครับให้ประเทศไทยครับอยู่อันดับที่6ของโลกนะครับหรือที่1ของเอเชียเลยนะจาก195ประเทศทั่วโลกนะครับในเรื่องดัชนีความมั่นคงทางด้านสุขภาพอันนี้เป็นเรื่องที่1นะครับ2ครับประเทศไทยเนี่ยเป็น medical hub นะครับหรือศูนย์กลางทางการรักษาเนี่ยในการรักษาพยาบาลเนี่ยระดับโลกนะครับเราเนี่ยมีโรงพยาบาลที่ได้รับการรับรองนะครับหลักๆที่ดังๆก็คือ JCI อย่างนี้เป็นต้นนะครับสูงนะครับติดอันดับ1ใน5ของโลกนะทำให้นักท่องเที่ยวครับเวลาเขามาเนี่ยเขาไม่ได้ป่วยใช่ไหมครับแต่เขาต้องคิดครับว่าถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยประเทศนั้นๆเนี่ยจะดูแลรักษาพยาบาลตัวเขาและครอบครัวเขาเนี่ยได้หรือเปล่านะครับเมืองไทยเนี่ยมุ่งมั่นนะครับขึ้นเป็น medical hub เนี่ยระดับโลกเนี่ยติดต่อกันมาหลายปีแล้วนะครับเราก็โด่งดังในโลกใบนี้เนี่ยเรื่องการรักษาทางการแพทย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันหรือเจ็บป่วยนะครับการรักษาพยาบาลในประเทศไทยมีคุณภาพเนี่ยก็ยิ่งทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขามั่นใจที่เขาอยากจะมานะครับโดยเฉพาะคนที่เขามีโรคประจำตัวครับเช่นเขาใส่บอลลูนหัวใจอยู่หรือเขามีโรคประจำตัวต่างๆถ้าไปเที่ยวแล้วเกิดเหตุการณ์ปะทุขึ้นมาจะไปรักษาดูแลที่ไหนถ้าคิดว่ามีคุณภาพดีดูแลได้เขาก็มั่นใจอยากมามากขึ้นอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ3ครับประเทศไทยนะครับได้รับการจัดอันดับจาก Wellness Tourism Initiative นะครับในปี 2020 ว่าโหวตนะครับให้ได้ที่2ของโลกเลยนะครับในด้านการเป็นเป้าหมายประเทศที่คนอยากมาท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับมากที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกรองจากออสเตรเลียนะครับข้อที่4ครับกรุงเทพนะครับได้รับการจัดอันดับให้เป็นอันดับ1ของโลกครับสำหรับสถานที่นะครับที่เหมาะสำหรับการทำงานไปด้วยนะครับแล้วก็ท่องเที่ยวไปด้วยเขามีคำศัพท์ใหม่ครับในปัจจุบันเรียกว่า workation นะครับก็คือทำงานด้วยนะครับแล้วก็พักผ่อนไปด้วยนะครับติดอันดับ1ของโลกเลยนะครับจาก Holiday Magazine UK นะครับตามมาด้วยเชียงใหม่แล้วก็ภูเก็ตนะครับได้อันดับ10ของโลกที่คนเขาอยากจะมาทำงานไปด้วยท่องเที่ยวไปด้วยนะครับข้อที่5ครับประเทศไทยครับถูกจัดอันดับนะครับเป็นสถานที่ที่คนเกษียณครับอยากจะไปอยู่ที่สุดนะครับอันดับ5ของโลกครับจาก Money UK นะครับเขาเรียกว่าเป็น the most นะครับ retirement place นะครับคืออยากไปเกษียณนะครับนี่แหละครับข้อมูลระดับโลกนะครับจะเห็นว่าประเทศเราเนี่ยน่าภูมิใจมากนะครับติดอันดับโลกเนี่ยหลายรายการยิ่งเอื้อให้ดึงดูดคนต่างชาติว่าช่วยมานะครับมาเที่ยวนะครับมาสืบเสาะนะครับมาสัมผัสประสบการณ์นะครับที่ประเทศไทยเรานะคราวนี้ครับส่วนสุดท้ายของรายการนะหมอมีข้อแนะนำครับท่านผู้ฟังนะครับผู้ประกอบการนะครับคนที่สนใจนะครับสำหรับครับการวางแผนดึงดูดนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพใครทำอะไรส่วนไหนอยู่จริงๆเนี่ยเป็นภาพใหญ่นะที่ต้องการความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับ1ครับภาคโรงแรมนะครับที่พักนะครับอสังหาริมทรัพย์นะครับเกสต์เฮาส์นะครับที่พักต่างๆนะครับสามารถครับปรับสถานที่ให้เอื้อกับผู้มาพักทางด้านสุขภาพได้มีหลายอย่างนะที่หมอมาแชร์นะครับเช่นครับ1มีที่จับนะครับมีราวจับนะครับตามที่ต่างๆเนาะในห้องน้ำนะครับตามพื้นต่างระดับนะครับมีการติดสติ๊กเกอร์ที่พื้นนะครับสีสะท้อนแสงสำหรับอะไรที่เป็นสเต็ปหรือพื้นต่างระดับนะครับเพื่อป้องกันการหกล้มนะครับที่จับในห้องน้ำนะครับที่จับในห้องอาบน้ำนะครับที่พยุงตัวขึ้นเวลานั่งห้องน้ำนะครับทางขึ้นลงบันไดเป็นต้นนะครับต่อไปครับไฟส่องสว่างยามค่ำคืนแบบเซ็นเซอร์นะครับลุกมาจากเตียงใช่ไหมครับ
มืดมากเนี่ยผู้ใหญ่แม้กระทั่งตัวเราวัยรุ่นเนี่ยเผลอสะดุดเนี่ยก็เคยเจอนะครับเตะโต๊ะเตะเตียงนะครับเมื่อไฟเซ็นเซอร์เกิดขึ้นเนี่ยการเดินไปห้องน้ำเนี่ยก็จะปลอดภัยขึ้นนะครับแล้วก็พยายามปรับครับให้พื้นไม่ลื่นจนเกินไปนะครับแล้วก็ส่วนต่างระดับเนี่ยไม่เยอะนะครับก็จะเอื้อนะครับกับนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพได้นะครับต่อไปครับเตียงฟูกที่นอนหมอนนะครับมีหลายระดับความแข็งความนุ่มนะครับเพราะอะไรครับเพราะคนเราต่างกันนะครับบางคนปวดหลังนะครับบางคนปวดคอนะครับบางคนหมอนนิ่มบางคนหมอนอ่อนอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพการนอนนะครับถือเป็นเรื่องสำคัญมากครับเกี่ยวกับสุขภาพนะฮะอาจจะมีการเพิ่มเติมนะครับมีฟูกมีที่นอนมีหลายระดับนะครับมีการแจกนะครับที่อุดหูนะครับเพื่อให้การนอนเสร็จแล้วเงียบนะครับไม่ถูกปลุกนอนหลับลึกนะครับผ้าม่านต่างๆนะครับพยายามทำให้กันแสงแดดนะครับบางคนเขาอาจจะทำงานดึกนะครับอยากจะตื่นสายเจอแสงแดดเข้ามาเยอะก็ตื่นเช้านอนหลับไม่พอเพียงถ้ามืดสนิทนะครับเงียบสนิทนะครับมีไฟส่องสว่างนะครับฟูกที่นอนหมอนนะครับมีหลายระดับความนุ่มนะครับนี่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหมดเลยนะครับข้อต่อไปครับบางโรงแรมอาจจะมีหลายชั้นนะครับถ้าเป็นคนหนุ่มคนสาวขึ้นบันไดก็เป็นการออกกำลังที่ดีแต่ผู้สูงอายุบางครั้งเนี่ยท่านอาจจะไม่ไหวนะครับอาจจะมีการติดตั้งลิฟต์นะครับเพื่อให้เข้าถึงง่ายขึ้นง่ายสะดวกง่ายนะครับอันนี้ก็จะเอื้อกับเรื่องของสุขภาพของวัยผู้สูงอายุนะครับข้อต่อไปครับอาจมีการเพิ่มเติมนะอุปกรณ์กีฬานะครับออกกำลังกายนะครับข้างเตียงใช่ไหมเพราะบางครั้งเนี่ยการออกกำลังกาย outdoor เนี่ยดีมากก็จริงแต่บางคนเนี่ยอาจจะมาอยู่เมืองไทยแล้วมาประชุมนะครับมาทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยการมีเครื่องออกกำลังกายอยู่ใกล้มือเนี่ยอย่างน้อยก็ได้ทำบ้างนะครับเช่นครับมีลูกตุ้มยกน้ำหนักให้ในห้องพักนะครับมีจักรยานปั่นอยู่กับที่ก็ดีมีลู่เดินหรือลู่วิ่งอยู่กับที่เดี๋ยวนี้มีตัวไม่ใหญ่นะครับมีเบาะโยคะให้อย่างนี้เป็นต้นนะครับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเขาก็รู้สึกว่าอยู่ในห้องตัวเองก็ออกได้เดี๋ยวเย็นๆออกไปออกข้างนอกด้วยก็ได้หลายทอดหลายเด้งนะครับข้อต่อไปครับมีการฝึกพนักงานนะครับหมอแนะนำเนาะให้เข้าหลักสูตรนะครับการช่วยชีวิตนะครับการปั๊มหัวใจนะครับการใช้เครื่องกระตุกหัวใจหรือ AED นะครับเรื่องราวนี้สำคัญมากนะครับสามารถเซฟไลฟ์นะครับหรือช่วยชีวิตคนได้ในยามฉุกเฉินนะครับถ้าโรงแรมเรามีที่พักเรามีเนี่ยเราติดสัญญาณเอาไว้เราติดเครื่องเอาไว้เนี่ยผู้ที่มาพักเขาก็รู้สึกว่าโอ้อุ่นใจนะครับข้อต่อไปครับมีรถเข็นนะครับไว้คอยบริการผู้สูงอายุอันนี้ก็สำคัญนะครับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในโรงแรมในที่พักนะครับถ้าเป็นมิตรกับธรรมชาติจะดีมากนะครับปราศจากสารเคมีใช่ไหมครับเช่นสบู่แชมพูยาสีฟันออร์แกนิกอันนี้ก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้อีกนะครับลดการใช้พลาสติกนะครับเพื่อสุขภาพของคนทั้งโลกนะครับของโลกเราด้วยนะครับใช้หลอดกระดาษนะครับใช้น้ำขวดแก้วอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับหมอว่าท่านผู้ฟังหลายท่านเนี่ยน่าจะมีไอเดียเพิ่มเติมอีกนะครับใครมีไอเดียดีๆก็แลกเปลี่ยนไว้ในคอมเมนต์นะครับเพื่อจะสร้างนะครับสังคม Wellness Tourism นะครับให้มีคุณภาพให้ประเทศเราเนี่ยเป็นแหมใจจริงอยากให้ติดที่1เลยนะฮะสำหรับสถานที่ที่ทุกคนอยากจะมาดูแลสุขภาพและมาเกษียณและมาทำงานที่ประเทศไทยเรานะครับเคล็ดลับต่อไปนะครับข้อที่2เนี่ยเกี่ยวกับร้านอาหารหรือผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยนะสามารถนะครับปรับได้โดยเช่นนะครับใช้วัตถุดิบนะครับที่ท้องถิ่นนะครับของดีมีคุณภาพนะครับดีต่อสุขภาพนะครับพืชผักสวนครัวนะครับธัญพืชต่างๆนะครับผลไม้ต่างๆนะครับเกษตรอินทรีย์นะครับใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับให้เขารู้เลยว่าอาหารที่เรามาเสิร์ฟเนี่ยเป็นออร์แกนิกนะครับโอ้กลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ชอบมากนะครับลดการใช้น้ำตาลนะครับหรือเกลือที่เค็มจนเกินไปนะเราอาจจะเขียนว่าเป็น low salt นะครับ low sugar นะครับเน้นนึ่งนะครับไม่เน้นทอดนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเน้นผักธัญพืชผลไม้นะแทนของทอดของมันนะครับพยายามหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปนะครับเนื้อสัตว์แปรรูปนะครับน้ำตาลไฮฟรุกโตสคอร์นไซรัปเนี่ยซึ่งเป็นของอันตรายสำหรับคนรักสุขภาพนะครับเนื่องจากนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพครับส่วนใหญ่เนี่ยอายุจะ
ค่อนข้างที่จะสูงนะอายุเฉลี่ยนะครับหรือที่เขาเรียกว่ากลุ่ม Silver Age นะครับกลุ่ม Silver Age ก็คือ50ปีขึ้นไปผมเริ่มเป็นสีงอกใช่ไหมครับสีเงินนะเขาก็เรียก Silver Age นะครับพูดให้เป็นแบบอินเทรนด์ก็เป็นวัยอิสระนะครับวัยที่มีสตังค์แล้วมีเวลาแล้วนะครับไปเที่ยวได้นะครับลูกหลานโตหมดแล้วกลุ่มนี้แหละครับคือกลุ่มเป้าหมายที่จะมาท่องเที่ยวนะครับมาหาทุกท่านเลยที่เตรียมตัวกันอยู่นะครับถ้าเป็นร้านอาหารเราปรับยังไงดีครับถ้าคณะสวเยอะนะครับผู้สูงวัยนะครับเราก็ต้องปรับแล้วครับจากเมนูตัวหนังสือเล็กๆนะครับก็แนะนำว่าเมนูควรจะตัวหนังสือใหญ่ๆนะครับมีรูปภาพเยอะๆนะครับมีข้อมูลทางโภชนาการจะดีมากเนาะกี่แคลอรี่นะครับน้ำตาลกี่กรัมนะครับเกลือเท่าไหร่ไขมันเท่าไหร่นะครับเพียงเท่านี้ครับเราก็สร้างความแตกต่างของร้านเราได้แล้วนะครับว่าเราเน้นสุขภาพเราเน้นอาหารที่ดีต่อสุขภาพเอื้อต่อสุขภาพนะครับแล้วคนที่มารับประทานสามารถรู้ได้ว่าตัวเองเนี่ยรับประทานอะไรไปมาจากไหนแคลอรี่เท่าไหร่เกลือเท่าไหร่ไขมันเท่าไหร่น้ำตาลเท่าไหร่เป็นไขมันแปรรูปหรือเปล่าแบบนี้เป็นต้นนะครับข้อที่3ครับการมาเที่ยวในเชิงสุขภาพเนี่ยเขาต้องการออกกำลังด้วยนะครับต้องการดูแลเรื่องจิตใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับเราสามารถแตกแขนงได้อีกนะครับการท่องเที่ยวเชิงออกกำลังกายเช่นไปเดินป่าไปปีนเขาไปดำน้ำไปเล่นไทเก๊กนะครับไปผจญภัยไปพายเรือนะครับโอ้โหหลายท่านที่นะครับทำทางด้านนี้อยู่เนี่ยก็สามารถเติมเข้าไปใช่ไหมฮะเช่นวันแรกเขาไปเจอหมอเจาะเลือดวันที่2เขาว่างพาเขาไปกินอาหารดีๆพาเขาไปทำแอคทิวิตี้กิจกรรมที่ได้ออกกำลังกาย นะครับไปจนถึงการให้บริการทางด้านการดูแลสุขภาพจิตนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ผมบอกไปแล้วเนาะนะครับคอร์สนั่งสมาธิคอร์สปฏิบัติธรรมการเดินจงกรมการเล่นโยคะการเล่นไทเก๊กสปาต่างๆบ่อน้ำพุร้อนนะครับเราสามารถเพิ่มมูลค่าได้หมดเลยเมื่อเอาเรื่องสุขภาพเนี่ยมาเกี่ยวข้องนะครับข้อที่4ครับการท่องเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยสำหรับประเทศเราเนี่ยสิ่งแวดล้อมนะครับวัฒนธรรมเนี่ยต่างชาติให้ความสนใจมากนะครับถือเป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าดีต่อสุขภาพจิตนะครับเป็นการสร้างงานให้ชุมชนและท้องถิ่นนะครับไกด์ท้องถิ่นนะครับคนท้องถิ่นที่มีความรู้นะครับทางด้านศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยก็สามารถที่จะมานำเที่ยวนะครับพาไปนะครับรู้ประวัติต่างๆนะครับคนกลุ่มนี้เขาก็จะชอบมากนะครับนักท่องเที่ยวกลุ่มเนี้ยนะข้อที่5นะครับแพทย์แผนไทยนะครับสมุนไพรไทยนะครับสามารถเสริมนะครับยกระดับการท่องเที่ยวให้มีคุณภาพมากขึ้นในเชิงสุขภาพนะครับและสามารถเข้าถึงกลิ่นอายของประเทศเราได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นการนวดไทยนะครับการนวดแผนโบราณนะครับลูกประคบนะครับสมุนไพรไทยนะครับบำรุงสุขภาพนะครับมีเยอะมากเลยนะครับตั้งแต่กระชายขมิ้นชันมะขามป้อมนะครับมะกรูดนะครับกะเพรานะครับโอ้โหสิ่งเหล่านี้ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องราวด้วยนะครับทั้งหมดครับที่หมอกล่าวมาวันนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นการทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางนะครับของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับเรื่องราวนี้ครับเราไม่สามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวหมอแอมก็ไม่สามารถทำได้ด้วยตัวหมอแอมเองคนเดียวนะครับหรือหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเพียงหน่วยงานเดียวนะแต่ต้องเป็นการร่วมมือกันครับของทุกคนนะครับทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองครอบครัวเราผู้ประกอบการธุรกิจนะครับนักวิชาการประชาชนเจ้าของพื้นที่นะครับท้องถิ่นนั้นๆนะครับภาครัฐบาลรวมไปถึงนโยบายต่างๆนะครับร่วมกันคนละไม้คนละมือครับผลักดันนะครับให้ประเทศเราเนี่ยนะครับเป็นที่น่าดึงดูดนะครับให้คนทั้งโลกนะครับอยากจะมาเที่ยวนะครับอยากจะมาพักนะครับและได้รับสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจกลับไปนั่นเองนะครับวันนี้ครับสมควรแก่เวลานะครับหมอได้มาเล่าประสบการณ์ความรู้นะครับเกี่ยวกับภาคเศรษฐกิจและสุขภาพนะครับหวังว่าจะก่อให้เกิดประโยชน์กับท่านผู้ฟังเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในโอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ